ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับเห็นไหมครับโอ้โอ้โดนนะครับเฮ้ยนี่ครับโดนแล้วครับใส่ใหญ่อยู่ครับชี้มาถ่ายรูปกันมันตามมาใกล้ๆแล้วครับเมื่อกี้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยมุดมุดครับพี่น้องงัดขึ้นมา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 ครับโอ้ตัวใหญ่ครับสู้ครับสู้ครับมีไซส์ครับตัวนี้ครับตัวใหญ่เลยนะครับสวยครับพี่น้องไซส์สวยไซส์สวยแต้มที่2ครับโลครับโลครึ่งเกือบ2นั่นแหละเห็นไหมครับปลดปลาก่อนนะครับสวยกบยางฟีโลฟ็อกครับสีขาวครับติดปากเต็มคำครับครับ สวยครับใช้สวยแล้วครับสุดยอดครับ
ตามตัวต่อไปแล้วครับโอ้โดนแล้วตัวใหญ่ครับหันคืนมันมาแล้วผมกูถ่ายกับประจันแล้วน้องไม่ได้กูถ่ายแล้วดูหักเขียวกันหักเลยอยู่ข้างห้างอยู่ข้างห้างโอ้ยเป็นไงวะโอ้โหโว้โว้โว้รุดแล้วทิศรุดแล้วว้าวตัวใหญ่ว้าวถ่ายไปก่อน ถ่าย ถ่ายอยู่ก่อน ถ่ายอยู่อ๋อ7-5-6 โลมันนะ7-8 โลมันนะ สุดยอดครับตัวนี้ไซส์สวยเลย ไปห้องก่อน โอ้โหมีลูกบกถ่ายอยู่นะ ถ่ายอยู่ มันกดถ่ายได้อยู่แล้วลุง อืม ข้าง เดี๋ยว ๆถ่ายไหมสุดยอดครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยพอครับ โอเค โอเคนี่ครับผลงานวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูครับผลงานวันนี้ครับยกขึ้นมานะครับ ถ่าย10 โลค่านี่นักขนาดนี้วะตัวใหญ่นะ ครับใส่นี้ใส่บิงครับตัวนี้ ใส่ถุง ใส่ถุงกำห้องนะครับเอาไปทำอาหารนะครับจัดหนักจัดเต็มครับวันนี้ ตัวนี้5 โลก็ ใหญ่อยู่ ใส่ถุงครับกำห้องครับได้ก่อนน็อกนะครับตัวนี้จะถึง500 เมตรกับเลยไหมครับไม่ไหวครับนี่ปั่นมาประมาณ30 กิโลต้องจูงเลยครับจักรยานไม่ไหวครับปั่นไม่ได้แล้วนี่ครับแบกปลาแล้วปลาเต็มเป๋านี่ว่าจะแห้ววันนี้เชี่ยผ่านมาได้กูว่าเลยเรียบร้อยนะครับพยายามมากมันก็เก็บแรงไว้เนี่ยการผูกดีกว่าปั่นอีตายอ่ะทำนี่ก็สบายแล้วน้องมิงนี่ครับวันนี้ปั่นจักรยาน30 โลเพื่อล่าปลาช่อนเกินคุ้มครับได้ตัวใหญ่ครับวันนี้